เรื่องของการรื้อคดีกับการเป็นคดีใหม่ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นที่1เนี่ยคุณอัจฉริยะได้ยื่นไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเรียกร้องว่ามันอาจจะมีการกระทำที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็ดำเนินการไปในส่วนของการรื้อคดีและตระหนักและเข้าใจครับว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นหยุดไม่ง่ายเพราะว่ามีการสืบสวนมีการสอบปากคำของพยานฝ่ายโจทย์เสร็จสิ้นไปหมดแล้วพยานฝ่ายจำเลยเหลือแค่2 ปากเราเข้าใจครับแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซึ่งคุณอัจฉริยะทำแล้วในส่วนที่2คือคดีซึ่งไม่สัมพันธ์กับคดีที่อยู่ในศาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งสำคัญกว่าคือเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดหรือไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ช่วยเหลือเพื่อนบนเรือหรือไม่ซึ่งสาระสำคัญของคดีนี้ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์มากนอกจากหลักฐานและพยานที่ผู้เชี่ยวชาญยื่นไปนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีการทำหลักฐานและพยานเท็จจริงหรือไม่ทุกมิติโดยเฉพาะแผลด้านขวาด้านในของขาขวาน้องแตงโมเนี่ยไม่ใช่ใบพัดเรือก็ดีการตัดต่อรูปภาพก็ดีเปลี่ยนเวลาก็ดีรวมไปถึงความไม่สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในการปัสสาวะท้ายเรือสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ไม่ยากและเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาที่สามารถพิสูจน์ได้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเนิ่นนานขาดแต่ข้อเดียวคือเวลาครับการที่เราจะได้เวลาที่เร็วก็จะต้องมีอำนาจเจ้าหน้าที่รัฐที่รับพยานหลักฐานจากเราไปนั้นจำเป็นต้องมีอำนาจที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อการที่เขาจะทำเช่นนั้นได้เนี่ยก็ต้องมีอำนาจจากอธิบดีให้นับหนึ่งในการที่จะสืบสวนสอบสวนได้ไม่ใช่แค่รับฟังข้อเท็จจริงซึ่งเราเรียกร้องไปว่าขอให้เสร็จสิ้นยุติในเรื่องนี้เนี่ยปลายเดือนมกราคม2568ให้นับหนึ่งครับไม่เช่นนั้นเราเกรงว่าพยานหลักฐานอาจจะเปลี่ยนแปลงถูกลบหรือถูกแก้ไขหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งเราไม่สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมีบางเรื่องที่คุณอัจฉริยะยื่นไปแล้วเห็นว่ามันมีการเลือกข้อมูลตัดข้อมูลตัดพยานตัดหลักฐานนะครับซึ่งปรากฏอยู่แล้วก็ดำเนินการใช้จากคดีที่21คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นฐานสำคัญว่าคดีนี้มีการสืบสวนสอบสวนที่มีพิรุธและมีเงื่อนงำดังนั้นเราจึงเรียกร้องให้เสร็จสิ้นในชั้นที่1คือสิ้นเดือนนี้ครับและหวังว่าพลังของผู้หญิง77จังหวัดจะได้รับการรับฟังและตอบสนองและปฏิบัติครับคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะยังเชื่อว่ามีโอกาสครับยังเชื่อนะครับแต่เราจะไม่สามารถจะรู้ผลได้จนกว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะรู้ข้อเท็จจริงทำไมถึงกำหนดกรอบสิ้นเดือนนี้ทางDSIบอกว่าอาจจะใช้3 เดือนเพราะ3 เดือน6 เดือนเป็นกระบวนการอื่นกระบวนการสืบสวนหาพยานหลักฐานเรียกพยานที่เกี่ยวข้องเรารู้มาแล้วมาแล้วจะเข้ามาแล้วฮะใช่ฮะแกส่งมาแล้วฮะว่าจะใช้เวลาเราเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่นับหนึ่งในการมอบอำนาจรับในการสืบสวนมัวแต่หาข้อเท็จจริงทั้งที่เราก็ยื่นข้อเท็จจริงไปแล้วมันต้องนับหนึ่งได้แล้วมันไม่ใช้เวลานานและสิ่งที่นับหนึ่งมีเรื่องเดียวเท่านั้นเองมีการสืบสวนสอบสวนที่ใช้พยานหลักฐานเท็จจริงหรือไม่นี่เป็นเบื้องต้นเลยครับถ้ามันยุติว่ามีจริงก็ควรจะนับเป็นเลขคดีในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อทันทีครับคือต้องเข้าใจว่า DSI เนี่ยนะครับเราไม่ได้ไปแทรกแซงการทำงานของเขาแต่กระบวนการจะให้ทางพี่ยักษ์เนี่ยทำการไปสืบสวนคนโน้นไปสอบสวนคนนี้หรือจะไปร้านโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณไม่มีอำนาจเนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้นะครับคุณจะไปเรียกเขามาสอบปากคำก็เรียกไม่ได้ไปขอเอกสารราชการยังขอไม่ได้เลยเพราะคุณไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนเพราะว่า DSI เนี่ยออกเลขสืบสวนแค่เลขสืบสวนมันไม่ยากหรอกออกพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้นะครับเพราะมันปรากฏชัดเจนแล้วว่าศาลอาญาเนี่ยมีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าไอ้การสืบสวนสอบสวนบาดแผลเนี่ยขาข้างฝาเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือมันก็เพียงพอแล้วเอาแค่เป็นเรื่อง2 ประเด็นก็พอแล้วเรียกผมไปสอบได้ด้วยซึ่งเราสอบเสร็จแล้วนะครับประเด็นเนี่ยเดี๋ยววันที่22เนี่ยก็นัดเอกมาเรื่อง GPS ว่ามีการแก้ไขส่วนที่ประกอบไหมซึ่งคุณหมอก็สอบไปแล้วทั้งหมดเนี่ยคือมันสามารถชี้ได้แล้วว่าคดีเนี่ย
มีการสร้างหลักฐานเท็จมันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้องน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลา2 เดือนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดไอ้ตรงนั้นน่ะนะครับเราก็ไม่มายแต่เราต้องการว่าคดีที่2เนี่ยมันจะสามารถทำให้หลักฐานต่างๆที่เราเริ่มมีการเปิดออกมาแล้วบางส่วนต่อสื่อมวลชนวันที่16เนี่ยมันจะมีพยานถูกข่มขู่แล้วอย่างคุณหมออย่างเงี้ย จะถูกข่มขู่ ถูกข่มขู่ผมอย่างเงี้ยมี2 คนมาอุ้มผมแล้วย่าง หรือ เงี้ย แม้กระทั่งขู่ว่าจะถูกพวกเราจะถูกดำเนินคดี แม้กระทั่งวันเนี้ยอ้างว่าไปละเมิดอำนาจศาลอีกซึ่งหลักฐานที่เราทำเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาจากศาลอาญาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับศาลไม่มีคำสั่งห้ามนะครับสื่อมวลชนหรือพวกเราเนี่ยในการห้ามเผยแพร่นะครับคำพิพากษาของศาลนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่มีการลงนามโดยศาลแล้วนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ได้ไปพูดถึงศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะมันคนละส่วนกันการจำลองเหตุการณ์ก็มีคนบอกว่าทำไมเราต้องไปขออนุญาตผมถามว่าขออนุญาตใครอ่ะเพราะเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นDSIก็ยืนยันแล้วว่าเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นแล้วทางDSIก็ไปร่วมสังเกตการณ์ถูกไหมครับประเด็นพวกเนี้ยมันก็มีการจำลองให้เห็นว่าการตกเรือเนี่ยตกท่าไหนก็ไม่โดนใบพัดเรือตกท่าไหนนะครับทุกอย่างคือมันจมน้ำเนี่ยแตงโมเขาว่ายน้ำเป็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่ไปใส่เสื้อชูชีพเนี่ยตกไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยตัวเองได้นะครับพวกนี้มันพิสูจน์ได้เห็นหมดแล้วเพียงแต่แค่เอามาสอบปากคำเอาคลิปวิดีโอมายื่นมันก็เพียงพอกับการออกเลขสืบสวนแล้วออกเลขสืบสวนเนี่ยเราสามารถชี้เป้าว่าต้องไปเชิญคุณหมอมาสอบนะคนที่สอบไปเชิญเจ้าก๊อฟเนี่ยมาสอบเนื่องจากไปยืมเรือของลำหนึ่งในวันที่เกิดเหตุทำไมเรือมี2 ลำก็ต้องเรียกมาสอบเขาจะชี้แจงงานเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจากที่พี่อัดต่อสู้คดีเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทำไมพี่ถึงไว้ใจDSIครับคือเอาง่ายว่าDSIเนี่ยยุคก่อนเนี่ยผมพูดตรงว่าเราเคยผิดหวังเขามาครั้งหนึ่งแล้วนะเพราะเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานใดอันนั้นผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอนนี้แล้วก็ที่มันสุดคือตอนเนี้ยที่เรามาเลือกทางนี้เพราะว่า1เราเชื่อมั่นในตัวที่ปดีDSIเราเชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องแล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวพี่ยักษ์เนี่ยทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยนะครับเพราะว่าในการทำคดีหมูเนี่ยก็ทำอย่างตรงไปตรงมากล้าเข้าไปค่อนข้างของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่แล้วคดีแตงโมผมเชื่อว่าถ้าได้ชุดพี่ยักษ์มาทำเนี่ยตามที่มอบหมายเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจส่วนหนึ่งเนาะส่วนในผลจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงพวกเรารับได้ถ้ามีเหตุและผลนะครับท่านไม่ได้กลัวหรือว่ากังวลในที่ว่าจะโดนทางทางฝั่งนั้นที่จะยื่น โอ้ยไม่กลัวเลย เรื่อง ครับ กลัวนี่มันเกินความกลัวไปแล้วเพราะว่า ไม่มีความกลัวเลย 3 ปี ครับ เนี่ยผมชนกับตำรวจมาเนี่ยทั้งภาคเอานี่ว่าไม่ใช่เฉพาะคนเดียวทั้งภาค1อ่ะนะโดนตำรวจนนทบุรีทั้งจังหวัดอ่ะนะฟ้องผมมา6 คดีรวมทั้งตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค1ด้วยฟ้องมาเนี่ยรวมกัน6 คดีนะแล้วยังคุยอีกเมื่อ2-3 วันนี้ส่งคนมาบอกอีกว่าเดี๋ยวจะฟ้องเพิ่มอีกผมบอกว่าตามสบายเอาที่สบายใจนะผมคือบอกตรงว่าเราผ่านความกลัวมานานแล้วเราไม่กลัวเรื่องความตายแต่เรากลัวว่าตำรวจจะตายทั้งคณะแค่นั้นเองนะครับวันนี้พอหลักฐานเราเปิดเนี่ยมันเริ่มมีการข่มขู่พยานเริ่มมีการอะไรแล้วนะเริ่มไปล็อบบี้อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าถ้าความล่าช้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยจะถูกลบหายไปใช่ไหมครับอันนี้ต้องเข้าใจเราด้วยถ้าตำรวจภูธรแน่จริงเนี่ยตำรวจภาค1แน่จริงอ่ะคุณเอาโทรศัพท์มาโชว์ดิว่าเนี่ยใครโทรหาปอตอนตี 1 ครึ่งตำรวจคนไหนพันตำรวจเอกคนไหนโทรหาปอแล้วก็ปอพวกเนี้ยโทรหาใครในวันเกิดเหตุเอามาโชว์ให้สื่อมวลชนดูสิทำไมคุณไม่เอาเข้าสำนวนทำไมในศาลผมจะไปขอคัดมันไม่มีผมถามอย่างนี้ว่าผมขอหมายศาลจากศาลอาญาไปเนี่ยคุณก็ไม่ให้เนี่ยอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงนี่คือประเด็นของเราที่เราบอกแล้วว่าคดีนี้ถ้าคุณโปร่งใสเนี่ยนะครับผมโดนฟ้องนะจากชุดพี่โจ๊กเนี่ยเอาสำนวนการสอบสวนที่ยังไม่ได้ส่งอัยการเลยนะครับโดยรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ยเอามาให้ได้มาขึ้นศาลมาฟ้องผมเห็นไหมเข้าใจไหมผมจะไม่ฟังว่านี่คือหลักฐานที่เราถึงบอกต้องรีบดำเนินการเอามาเลย นี่ ไม่เป็นไร ส่งเมสเสจไปยื้อ คือมันออกเลขสืบสวน7 วันก็ได้แล้วมันไม่จะเป็นเราไม่ได้ว่าให้เป็นคดีพิเศษเราเลขสืบสวนให้พี่ยักษ์มีอำนาจสามารถออกหมายเรียกคนนี้ได้ก็จบถ้าคุณไม่ออกหมายเรียกคุณบอกอีก3 เดือน6 เดือนไม่ต้องทำแล้วคุณ พี่เตรียมชิดขวาให้ท่านอยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ ท่านตีเชิญเลยครับ เชิญด้านนี้ครับ นิดนึงครับ ถ่ายภาพก็ยังดีครับ เชิญครับ โอ้ยมาแล้วดีใจจัง ครับครับสวัสดีครับ ที่มานัดฝากสวัสดีด้วย อ๋อครับค ติ รั ด บ ต่อไม่เจอสักทีเอาถ่ายภาพก่อน อธิบดีท่านทุบุตรเชิญอธิบดีเชิญ ท่านอธิบดีเชิญครับ ขอท่านอธิบดีก่อนครับ ครับท่านแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหม เรียบพนักไปแล้วครับตอนนี้เหลือ Q&A ครับ เขาจะถามตอบครับ เดี๋ยวนิดนึงเดินหน้าพี่ เดี๋ยวหายไปพี่ ไมค์บังพี่ ครับจะถามไหมจะถาม โทษทีนะครับ ทุกคนสื่อมวลชนครับ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามท่านรัฐมนตรีโดยตรง ขออนุญาตสักประมาณ5คำถามพอนะฮะ ขอคนถามเด็ดๆมาเลยครับ เชิญครับ แล้วตอนนี้ดูแล้วดูตามกระบวนการเนี่ยค่ะ พอโอเคมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำกันคืออะไรยังไงต่อด้านนิติวิทยาศาสตร์ต้องชัดยังไงขนาดไหนอะ คือก่อนอื่นต้องเรียนว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเรามีกรมสอบสวนเนี่ยเป็นกรมที่ดูแลในเรื่องที่สลับซับซ้อนหรือเรื่องที่ในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายต้องเรียนว่าคดีเนี้ยมีส่วนหนึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจสอบสวนแล้วอยู่ในการพิจารณาคดีของศาลซึ่งโดยหลักการนั้นถ้าจะสอบสวนหรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัติหรือฟื้นคดีอาญาซึ่งจะต้องให้คดีเด็ดขาดนะฮะก็ในลักษณะส่วนที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ยถ้าจะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของท่านอัยการแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องมีการกล่าวหาหรือมีการยืนยันตัวบุคคลใหม่ไม่ได้อยู่ในสำนวนเลยนะไม่ได้อยู่ในสำนวนหรือมีการกล่าวหาขึ้นมาใหม่อันนี้ก็จะมีอำนาจสอบสวนได้อันนี้เล่าโดยรวมนะก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วเราก็ทราบว่ากระบวนการยุติธรรมซึ่งโดยหลักแล้วก็มีทั้งท่านอัยการท่านศาลเขาดำเนินการอยู่ซึ่งในส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ตับฟังก็หน้าที่ของกรมสอบสวนขณะนี้ก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะอย่างท่านมาร้องแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะตั้งเลขสืบสวนการสืบสวนหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานนะไม่ใช่การสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อจะฟ้องเอาผิดแต่ถ้าเราตั้งเรื่องสืบสวนแล้วพบว่าข้อเท็จจริงแล้วมีการกระทำผิดเกิดขึ้นเราก็จะตั้งเป็นสอบสวนนะแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันมีศาสตร์ของคดีที่มีคนตายเนี่ยมันจะมีหลักอยู่3หลักที่1คือหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้รวบรวมหลักฐานหลักที่2คือหลักทางด้านนิติ forensic เทคนิคคือการตรวจพิสูจน์และหลักที่3คือต้องชอบด้วยกฎหมายในการตรวจพิสูจน์ก็ในเคสลักษณะนี้ถ้าDSIจะทำตรวจสอบเนี่ยก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นบัญชีไว้กับศาลซึ่งอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแพทย์นิติเวชอยู่บ้างอันนี้มันจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบแล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเสียหน้าอะไรเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนโดยรวมๆนะแต่ผมไม่รู้รายละเอียดในการประชุมแต่ว่าในประเด็นอย่างนี้ยค่ะทางรัฐมนตรีมองว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมมากทางรัฐมนตรีมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะก็ในหลังจากรับเรื่องผมรับเรื่องก็ส่งมาให้กรมสอบสวนได้มีการตรวจสอบเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนสนใจและมันมีผลกระทบกับความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับยังไงทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้อยู่กับพยานหลักฐานซึ่งพยานปกติก็จะมีพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยเขามีพยานผู้เชี่ยวชาญนะ
วันนี้เราอาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ ท่านครับวันนี้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนำข้อมูลหลักฐานมาเลยครับแล้วประชาชนจะทราบไหมครับว่าภายในสิ้นเดือนนี้ DSI จะรับหรือไม่รับพอจะ คือหลักการคือต้องทำให้รวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวผมยังไม่รู้รายละเอียดนะฮะ เพราะเพิ่นเพิ่งมาจากอีกงานหนึงนะฮะ เป็นไปได้ไหมครับจะออกเลขสอบสืบสวนก่อน เพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการเอาข้อมูลมานั่งดู คือปกติเรามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องดู ออกเลขให้หน่อยได้ไหมครับท่าน มันอยู่ในระเบียบของรัฐ ครับผม ในของกรมสอบสวน แต่ว่าเขาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งแล้วก็เขาก็ต้องออกเลขสืบสวนเพราะว่ามันมีกฎหมายวิธีการสืบสวน เพราะถ้ามันมีเลขสืบสวนเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถประสานงาน ใช่ ได้มากขึ้น เดี๋ยวก็ขอ เรียกได้มากขึ้น ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะอันนี้ ก นะค ร รับ ณีถ้าจะต้องรับไว้เนะคะก็คือต้องเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยปรากฏแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาลถูกต้องไหมคะ หมายถึงถ้าจะสอบสวนใหม่ใช่ไหมครับครับ คือถ้าหนึ่งมีคนกระทำผิดใหม่ อันเนี้ยก็สอบสวนได้ ถ้ามีการกล่าวหานะต้องมีการกล่าวหา ผมเรียนท่านรัฐมนตรีครับ อ่า คือผมเนี่ยมีการร้องเรื่องใหม่มา อ่า พอดีท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ทราบ อ่า คือลักษณะเป็นการกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับ อ๋อ ทีนี้คือปัญหาคือมันสามารถออกเลขสืบสวนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาคือผมร้องว่าให้สืบสวนสอบสวนนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีการทำสำนวนคดีของแตงโมนะครับ ก็คือกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับท่าน แต่ว่า ครับ เราไม่ได้ไประบุว่าเป็นใครดังนั้นเนี่ยเราจึงขอร้องให้ทางอธิบดีDSIเนี่ยรับเป็นเลขสืบสวนสอบสวน เพื่อให้ทางDSIเนี่ยออกเลขสืบสวนให้พี่ยักษ์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับพี่ยักษ์เนี่ย มีอำนาจในการสืบสวนในการออกหมายเรียกหรืออะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าถ้าไม่ออกเลขสืบสวนเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้ มันไม่มีอำนาจ ครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็ทิบดีว่าได้รับปากว่าไงไหม ไม่เกินเดือน ไม่เกิดเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้น เร็วๆวันนั้นเร็วๆนะเดี๋ยวจะดูให้ ก่อนตรุษ เดี๋ยว จีนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะลงมาดูให้นะฮะครับโอเคนะ รัฐมนตรีคะอีกข้อหนึ่งคือตอนนี้คนก็มองว่าถ้าฝั่งนี้เดินทางมาถึงเรื่องการให้ยื่นสอบใหม่ค่ะมันอาจจะไปพัวพันกับบุคคลอื่นที่อาจจะมีชื่อเสียงเป็นระดับบิ๊กหรือเป็นอะไรต่างๆ ที่มีอำนาจมีบารมีอย่างนี้ยค่ะในมุมเนี้ยท่านรัฐมนตรีมองยังไงหรือว่าเราจะดูแล คือ การทำงานของเรายังไง คือหลักการสอบสวนต้องอยู่ที่พยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะฮะแล้วก็ในลักษณะใหม่ๆ เราก็ว่าตรงไปตรงมา คือต้องกล้าหาญด้วยนะไม่มีอย่างอื่น ไม่มีอคตินะครับ ถ้ามันโยงไปถึงถูกไหม ก็ว่าตามพยานหลักฐานให้พยานหลักฐานเป็นผู้พูดแล้วกันนะครับ สุดท้าย โอเค ให้ท่านรัฐมนตรีฝากคนทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่ เพราะว่าหลายคนก็เห็นท่านเป็นที่พึ่งสำหรับในกรณีนี้และในยุคนี้ครับ คือทุกเรื่องนะฮะถ้าเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่อะนะถ้าประชาชนมีความโหยหาแล้วกันนะโหยหาความยุติธรรม ซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมมันชื่อกระทรวงแล้วและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็เรียนว่าทุกเรื่องก็จะจะอำนวยความยุติธรรมให้ทำตรงไปตรงมานะครับ ได้ครับ นะครับ ขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ โอเคครับ ดี๋ยวว่าจะได้ ครับได้ครับ ได้นะ ขอโทษทีนะได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคได้ครับอ๋อครับได้ครับ โอเคเนาะแนี้ ครับ โอเค ของพวกผมไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แต่ขอ